วันนี้มากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวที่คางพลาซ่าวันนี้วันเด็กพาลูกๆมาวันเด็กจะให้ดูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแล้วก็จะมีอันนี้เป็นส้มตำของลูกสาวผัดหมี่กางหมูนี่มาเด้อจ้าเพื่อนๆมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะมาเด้อจ้ามาเด้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยมันสูงแต่เพื่อนๆมันสูงก็เลยมองไม่เห็นเส้นเล็กเตี๋ยวน้ำตกจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกถ้วยมันสูงชามมันสูงมองไม่เห็นไม่เป็นแบบนี้จริงตกหมูวันนี้วันเด็กมาร้านย่าโมคนเยอะแต่ว่าไม่มีแม่ค้าเหมือนทุกปีเลยทุกปีจะมีแม่ค้าแบบว่ามาซุ้มแจกขนมเด็กอะไรเงี้ยไม่มีปีนี้ไม่เห็นมีแม่ค้าหิวข้าวไม่มีอะไรกินเนี่ยเลยมาแวะที่คำถูกกันนะลูกสาวกินส้มตำแม่กินก๋วยเตี๋ยว